ต้องระวังกันก็คือสภาพอากาศเพราะว่าค่อนข้างจะแปรปรวนเหมือนกันเมื่อคืนนี้แถบจังหวัดตอนบนของประเทศไทยเชียงรายค่ะมีลูกเห็บตกลงมานะคะใน3อำเภอก็ทำให้เดือดร้อนกันไปนะคะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดฝนตกหนักที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเวลาสัก21:30ไม่ใช่แค่ฝนที่ตกลงมาค่ะลูกเห็บค่ะขนาดแตกต่างกันเนี่ยก็ตกลงมาด้วยนะคะคลิปนี้ตุ๊ขุนเดชหรือพระขุนเดชพรหมสวัสดิ์นำมาแชร์แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าขณะเกิดลูกเห็บตกยังเกิดไฟฟ้าดับบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหายโดยพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนี้พัดกระหน่ำในพื้นที่เป็นเวลา30นาทีทำให้เสาไฟฟ้าหลายต้นหักโค่นไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างทั้งในอำเภอเชียงแสนแม่สายและแม่จันทร์ในจังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากพายุสงบลงเจ้าหน้าที่ก็เร่งออกไปช่วยเหลือประชาชนตัดกิ่งไม้และต้นไม้ที่โค่นล้มทับเส้นทางจราจรรวมทั้งซ่อมแซมกระแสไฟฟ้าให้ใช้ได้ตามปกติขณะเดียวกันนะคะก็มีหลายคนออกไปถ่ายภาพลูกเห็บที่ขาวโพลนทั่วพื้นสนามหญ้าบางคนบอกดูแล้วก็คล้ายๆหิมะเหมือนกันนะซึ่งก็เป็นภาพลูกเห็บที่ตกกระจายเต็มท้องถนนบางคนไม่เคยเห็นก็ตื่นเต้นแชร์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นเนี่ยนะคะโดยลูกเห็บที่ตกลงมาก็มีขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไปบางลูกเนี่ยใหญ่เท่าผลมะนาวก็มีและหลังจากที่เกิดพายุฝนและลูกเห็บตกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็สภาพอากาศบริเวณนั้นก็เย็นลงเล็กน้อยกรมอุตุก็เตือนนะคะช่วงวันนี้ค่ะ29ถึง30ธันวาคมก็จะมีลูกเห็บตกในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนอุณหภูมิจะลดลงหลายพื้นที่ยังไงก็เฝ้าระวังรับมือกันด้วยนะคะ